วัสดีค่ะสวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับปันครับ วันนี้น้องปันต่อตัวอะไรครับสื่อน้องคือจะเล่นอะไรก็คือตัวนี้นะคะหุ่นยนต์ตัวนี้ทำไงครับปันถ้ากดทัชเซนเซอร์มอเตอร์ทั้งหมดจะหมุนแล้วจะไปข้างหน้าถ้าปล่อยทัชเซนเซอร์มอเตอร์จะเต็มตัวไหนปันลองโชว์สิครับโอเคครับผมสวัสดีครับ